kind to finish our particle density for soils 2 and 3? ช่วงเบรกนะครับแพทริกก็ทำที่เหลือให้เกือบเสร็จแล้วนะครับ Okay, so we weighed out 50 grams, and then we saw that 50 grams of soil 2 was 24 cubic centimeters. ก็ดินตัวอย่างที่2นะครับแล้วก็ชั่งมา50 กรัมนะครับพอ50 กรัมของดินเนี่ยพอเราหาปริมาตรมันเนี่ยปริมาตรมันอยู่ที่24 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ And that gives us a particle density of 2.08. แล้วก็เลยได้ 2.08 นี่เป็นความหนาแน่นthis is PS ใช่ไหม This is particle density. ความหนาแน่นอนุภาคนะครับ Okay, so what I want everyone to do, we did that for soil 2, we have the particle density. And for soil 3, the particle density is 2.5. What I would like for everyone to do individually is use the bulk density and the particle density to calculate the porosity for soil 2 and soil 3. ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนเลยนะครับทำของแต่ละคนนะครับของตัวเองเลยนะครับให้หาความพรุนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ดินตัวอย่างที่2กับตัวอย่างที่3นี่เราได้ความหนาแน่นรวมแล้วเราได้ความหนาแน่นอนุภาคแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ความพรุนนะครับก็คือให้ใช้สูตร F ข้างล่างนี้นะครับหรือว่าที่บนกระดานที่ในจอทีวีนะครับให้หาความพรุนนะครับของดินชนิดที่2กับชนิดที่3ครับหาของแต่ละคนเลยครับ Got it? คิดว่าทุกคนได้แล้วเนาะ Okay, what's our... Oh, I'll use... Where's my black? What's our porosity for soil 2? ตัวอย่างที่2ครับความพรุนได้เท่าไหร่ครับPercent. 34.13%ทุกคนได้เหมือนกันไหมครับ Okay, did everybody get the same answer? Did everybody get the same answer? Yes? Okay. How about for soil 3? ตัวอย่างที่3ครับได้เท่าไหร่จุดเท่าไหร่นะจุด6.4 Okay, did everybody get that? ทุกคนได้เหมือนกันไหมครับ Yes? มีใครได้ต่าง Okay. ไม่มีเนาะ Okay. Not too hard, right? เป็นไงครับยากไหมไม่ยากแล้วเนาะ Okay. Let's try one more thing just to kind of stretch your brain. Some of you need a good challenge, right? ทีนี้เราจะเดี๋ยวอาจารย์เขาจะมีโจทย์ให้หนึ่งโจทย์นะครับให้เราลองทำดูนะครับ Everybody say, I can do this. ทุกคนพูดพร้อมกันว่าฉันทำได้ It's not too hard. มันไม่ยากเลย Okay. If I have a soil with a particle density of 2.65, ก็คือถ้าเรามีดินที่ความหนาแน่นอนุภาคอยู่ที่ 2.65 นะครับ and I have a porosity of 45.4, แล้วก็เราหาความพรุนแล้วได้ 45.4% นะครับ what is the bulk density? แล้วเราจะหาความหนาแน่นรวมได้ยังไงก็คือตอนนี้คือเรามีความหนาแน่นอนุภาคมีความพรุนแต่ว่าเราไม่มีความหนาแน่น Can you use this same equation and do a little algebra to figure out the answer? เรายังใช้สูตรเดิมข้างบนนี้ได้ไหมครับหรือว่ามีวิธีการยังไงในการหา Make it more hard. หนาแน่นรวมลองหาดูนะครับ I'll give you a minute to try and then I'll show you the answer. เดี๋ยวจะให้ลองทำก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์เขาจะอธิบายให้นะครับ
Okay? Let's look. Let's see how you did. เดี๋ยวมาดูกันนะครับ So you would take this equation, ใช้ right? สูตรเดิมนะครับสูตรที่เราทำเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่าเรามีสลับนิดหน่อยนะครับ And you have to do a little bit of algebra to get your bulk density on one side of the equation and everything else on the other side. ดังนั้นเนี่ยเพื่อหาความหนาแน่นอนุภาคนะครับก็เลยต้องแยกให้มันอยู่เดี่ยวกันนะครับแล้วก็เอาตัวเลขอีกมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับต้องสลับสูตรนิดหน่อยนะครับ And then you can plug in your numbers for porosity and particle density, and that should give you your bulk density. Who got it right? ใครได้คำตอบถูกครับได้ต้องเป็น 1.4469 ประมาณนี้นะครับมีใครถูกไหม Okay, Hani got it. Anybody else? Anybody else? ถูกนะครับมีใคร Did you get it right? He got it right. Okay. สันถูกนะครับสันถูกพี่แสนก็ถูกครับก็ทำด้วยกัน Okay. Let's do this is kind of a hard one that you might not use very often. แต่ว่านี่คืออาจจะค่อนข้างจะยากที่เราอาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับ But I'm going to give you another example, and then we're going to talk about how you would use this in the real world. แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์เขาจะให้ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เขาจะดูว่าเราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานของเราได้ยังไงนะครับ I had a great question earlier when we were using this method with the wax to measure the particle density. ก็เมื่อกี้นะครับอาจารย์มีคำถามนะครับช่วงที่เราทำวัดค่าตรงนี้นะครับโดยการใช้แว็กซ์นะครับคลุมเพื่อหาความหนาแน่นอนุภาคนะครับ Someone said, "How do you know the volume of wax that's on this soil aggregate?" ก็คือมีคนถามว่าแล้วอาจารย์แล้วรู้ได้ยังไงว่าปริมาตรของแว็กซ์ที่อยู่บนก้อนดินนั้นมีปริมาตรเท่าไหร่ So that's a great question. ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ What we did is we put wax into a 5 milliliter vial. ก็คือเขาวัดนะครับก่อนที่เขาจะเติมลงไปคือเขาเติมแว็กซ์ลงไปในเขาเรียกว่ากระบอกวัดนะครับ And then we weighed it on our very precise scales, and แล้วก็ไปชั่งในเครื่องชั่งตรงนี้นะครับ we found out that it weighed 4 grams. ก็คือ4 กรัมนะครับของแว็กซ์ที่ใช้นะครับ So that gives us the density of the wax as what? ดังนั้นเนี่ยถ้าเราหาความหนาแน่นของแว็กซ์เนี่ยตามสูตรนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ5 หาร 4 นะครับ 4 divided by 5. 0.8 นะครับ Okay, so then we knew that our wax was 0.8 grams per cubic centimeter in density. ก็คือได้ปริมาตรของแว็กซ์นะครับว่ามีประมาณ 0.8 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ Okay, so for sample number 1, we weighed our little pot of wax, and then we covered our sample with wax, and then we weighed the pot again. ก็ตัวอย่างที่1นะครับก็คือก่อนที่เราจะมาชุบนะครับดินนะครับเราชั่งแว็กซ์ที่เราใช้กันนะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาลงมานะครับแล้วก็ชุบลงไปนะครับแล้วก็ชุบเสร็จแล้วชั่งหม้อที่เราต้มอีกทีว่าแว็กซ์มันเหลือเท่าไหร่นะครับ Now, our soil was fragile, so we didn't want to touch it too much, but another way would be to weigh our aggregate of soil before the wax, and then weigh it again after the wax, and we would know how much the wax weighs. หรือไม่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะหาปริมาตรของน้ำหนักของแว็กซ์นะครับคือจะเอาก้อนดินนะครับก่อนที่เราจะแว็กซ์เนี่ยชั่งก่อนนะครับว่ามีกี่กรัมเสร็จแล้วหลังจากชั่งนะครับหลังจากแว็กซ์นะครับก็มาชั่งอีกรอบหนึ่งว่ามันเพิ่มกี่กรัมแล้วก็สามารถหาความต่างได้ก็คือความต่างนั้นก็จะเป็นปริมาตรของแว็กซ์ที่เราใช้นะครับ So for soil number 1, it was 1 gram of wax.
ดินตัวอย่างที่หนึ่งนะครับที่อาจารย์เขาช่างไว้นะที่เขาหาไว้นะก็คือใช้แว็กซ์อยู่ประมาณ1 กรัมนะครับ Okay, so if I have a density of 0.08, and we know that there is 1 gram of wax, right? And we need to know the volume. ก็คือ1 กรัมนะครับมันมีลูกบาศก์ปริมาตรมันก็คือ 0.8 กรัมนะครับมันจะมีคำว่ามวลซึ่งมวลเนี่ยคือ1 ก้อนเนี่ยเราชั่งแล้วมันจะได้เป็นกรัมใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็มันจะเป็นแท่งที่อาจารย์เขาวัดนี่มันจะมีตัวเลขเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ Right? So whatever we do on this side, we're going to do the same on this side, right? So we're going to, let me draw this a little different. I'm not a math teacher. We need Hani up here. 1 gram over, and we'll say our volume is X, right? So what we want to do is put 1 gram over here, and then we want to divide it by 1 gram here, right? So then these cancel out. So we just get X, right? And then what's going to be we can cancel out our grams. How many cubic centimeters? อันนี้เป็นคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์ Did I do that backward? 1 point. Okay? ปริมาตรนะครับจะได้ปริมาตรอยู่ 1.25 ก็คือมันมีอยู่3 คำนะมันมีอยู่อันแรกคือ M นะครับ M ที่เขาใช้คือมวลก็คืออันนี้คือเหมือนชั่งน้ำหนักนะครับว่ามวลมันมีกี่กิโลกี่กรัมอันที่2ก็คือ V ก็คือเหมือนว่าเป็นปริมาตรนี่จะรวมข้างในมันก็จะมีอีกอันหนึ่งแล้วก็พอมันจะมีลูกบาศก์เซนติเมตรอีกอันหนึ่งนะครับที่เขาใช้มีอยู่ทั้ง3 อันนะครับ 1 divided, I put it on the wrong side. ลูกบาศก์เซนติเมตรนี่ก็จะเป็น Flip it. cm แล้วก็ยกกำลัง3 We should get you up here, honey. P นี่เป็นความหนาแน่นเนาะมันจะมี PS กับ PB เนาะ Okay, so let's talk about how would we use this in the real world? โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเขาจะอธิบายว่าไอ้สูตรที่เราหาเนี่ยเราจะใช้ในชีวิตจริงยังไงนะครับ The wax is an application for the laboratory, but there are also applications in the real world. ก็ Okay? คือมันก็มีด้านที่เราสามารถเอาไปใช้ในการทำงานจริงๆได้นะครับ I had a client one time, we calculated he was going to grow blueberries. ก็คืออาจารย์แลนดอนเขามีลูกค้าอยู่ครั้งหนึ่งนะเขามีลูกค้ามาปรึกษาเพราะว่าลูกค้าจะปลูกบลูเบอร์รี่ใช่ไหมครับ And for his planting medium, we calculated he needed 120 tons of sawdust. Sawdust. คิดเลยก็คือเขาก็มาปรึกษาอาจารย์แลนดอนนะครับแล้วก็คือปรึกษาคุยคำนวณปุ๊บก็คือลูกค้าคนนี้คือได้ว่าต้องใช้เอาไปที่ทันที 120 tons. 120 ตันของคิเลอร์นะที่เขาต้องใช้นะครับ So we found a supplier. We found someone that said, I can sell you 120 tons of sawdust. แล้วก็ทีนี้เขาก็ไปหาลูกค้าได้นะครับว่าสามารถจะไปซื้อคิเลอร์ได้ที่ไหนนะครับ120 ตันเนี่ยสามารถไปซื้อที่ไหน But you have to come get it yourself. แต่ว่าเราจะไม่ขนให้คุณนะครับคุณต้องมาขนเอง So my customer asked me, how big of a truck do I need and how many trips do I have to take? ดังนั้นลูกค้าเขาก็เลยถามอาจารย์ว่า120 ตันเนี่ยฉันต้องเอารถใหญ่ขนาดไหนไปขนแล้วก็ต้องไปกี่รอบประมาณนี้นะครับ So I went to the lumber mill and I took a sample and I took it back and we figured out the bulk density. ดังนั้นเนี่ยวิธีการกี่รอบต้องใช้รถขนาดไรอาจารย์เลยต้องไปที่โรงงานเขานะครับหยิบตัวอย่างของคิเลอร์มาก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาคำนวณหาความหนาแน่นกับ So if we know the density and we know how many tons we need, we know the mass, now we can figure out how much volume is 120 tons of sawdust, and we can figure out
how many trips are we going to have to make in a truck because we can know the volume that the truck can carry. ก็คือหลังจากที่เขารู้ปริมาตรรู้มวลว่ามี120 ตันเนี่ยมีทั้งหมดปริมาตรมันเท่าไหร่นะครับก็เลยเขาสามารถจะคำนวณออกมาได้ว่าต้องใช้รถบรรทุกขนาดเท่าไหร่ต้องไปกลับกี่รอบประมาณนี้นะครับ So we would often do the same thing for compost. ในการขนย้ายปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้นะครับต้องใช้วิธีการอย่างเดียวกันนะครับคำนวณ We would often talk about how much compost we wanted to put on the soil in weight. แล้วก็เราก็พูดถึงว่าในการใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้ปุ๋ยหมักเนี่ยคือต้องคำนวณหาปริมาณที่เหมาะสมว่าต้องใส่ลงไปในดินเท่าไหร่นะครับ But we would need to know how much volume is that to put on the soil. นั่นแหละก็คือปริมาตรเป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าเราต้องการทราบให้แน่ชัดว่าปริมาตรที่เราจะใส่ไปในพืชในดินเนี่ยมันมีเท่าไหร่ถึงต้องคำนวณหาปริมาตรนะครับ So then we would measure the bulk density and we could calculate what's the volume. ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะได้ปริมาตรมาเนี่ยเราต้องหาความหนาแน่นก่อนนะครับก็คือเอามาวัดหาความหนาแน่นแล้วก็ค่อยมันก็จะให้ค่าปริมาตรมานะครับ Okay, so there's many different applications. I just wanted to give some practical จริงๆแล้ว examples. ไอ้ทฤษฎีพวกเนี้ยถ้าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนนี่มันก็จะต่างกันนะครับมันมีวิธีการหลายอย่างนะครับที่สามารถเอาไปใช้ได้แต่ว่าตัวอย่างที่อาจารย์แลนดอนให้มาก็คือเป็นตัวอย่างที่เขาใช้ในการทำงานของเขานะครับ Yes. Are there some variables to that with moisture content of sawdust and Sure. compost? Yep. Yeah, take consideration. Yeah, so if it rained before we got it, Yeah. that would make a difference. But typically we would know also the moisture content. Yeah. Yeah. ก็คือรีก็ถามเกี่ยวกับว่าอาจจะมีสูตรอย่างอื่นไหมในการขนหรือว่าสภาพอากาศหรือว่าในการขนไอ้ที่ละเอียดถ้าเกิดว่าอาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าฝนตกอย่างเงี้ยน้ำหนักอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับแต่ว่าคือถ้าเรารู้แบบจำนวนหรือว่าปริมาตรโดยรวมมันก็จะง่ายต่อการคำนวณนะครับ Yeah. So usually the way things are sold is on a dry weight basis, even if it's not dry. Just sold on a dry weight basis. Yeah. Okay. Density and porosity are affected by different soil properties and affect different soil properties. They interact with each other. ก็ความหนาแน่นของดินความหนาแน่นอนุภาคความหนาแน่นรวมพวกเนี้ยมันก็ต้องมีความสัมพันธ์กับคุณสมบัติทางกายภาพอย่างอื่นของดินด้วยนะครับคือมันทั้งหมดนี่มันคล้องมันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วครับ So density affects how water goes into the soil and how much water the soil can hold. ที่แน่นอนคือความหนาแน่นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อน้ำที่จะเข้าไปในดินนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับการซึมเข้าไปในดินของน้ำเนี่ยถ้ามีความหนาแน่นเยอะดินมันจะซึมน้ำมันจะซึมเข้าไปยากอะไรประมาณนี้นะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับ It affects how much aeration there can be in the soil. การถ่ายเทอากาศในดินก็เหมือนกันนะครับมันก็สามารถเยอะหรือว่าน้อยขึ้นอยู่กับความหนาแน่นในดินเหมือนกัน That will in turn affect biological processes. แล้วก็มันจะเป็นผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตหรือว่าชีววิทยาในดินด้วยนะครับกับสิ่งมีชีวิตในดิน Okay, density, bulk density affects root development. แล้วก็ที่สำคัญนะครับความหนาแน่นมันมีผลกระทบกับการพัฒนาของรากพืชนะครับในดินด้วยนะครับ Okay, let's talk just a little bit about soil structure. เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องโครงสร้างของดินนิดหน่อยนะครับ Okay, individual particles of soil, sand, silt, clay, they aggregate together. Okay, they clump together to form, like I showed you here, aggregates of soil. อันนี้เป็นเม็ดดินนะครับก็คือที่คุยกันตั้งแต่ต้นว่าเม็ดดินนะครับเวลามันก็เกิดจากการที่อนุภาคเอากลับไปที่อนุภาคดินนะครับอนุภาคทรายอนุภาคทรายแป้งอนุภาคดินเหนียวมันรวมกันปุ๊บ3อนุภาคที่มารวมมันก็จะเกิดเป็นเม็ดดินนะครับ When you look at the structure of a soil, it's important to think about how much time it took for that to develop. ถ้าเราไปดูโครงสร้างของดินเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องดูว่ากว่าที่ดินมันจะจับตัวมันจะเป็นดินอย่างนี้เนี่ยมันใช้เวลาน
นานเท่าไหร่กว่าที่ดินแต่ละที่จะก่อตัวเป็นดินนะครับ Structure can take anywhere from 50 years to more than 300 years to develop in a soil. การพัฒนาโครงสร้างของดินนะครับบางทีมันจะใช้เวลา50 ถึง 300 ปีก็ได้นะครับก็คือมันใช้เวลาในการพัฒนาโครงสร้างออกมาเป็นดินนะครับเนาะ But the structure can be destroyed in one day. แต่ว่าใช้เวลาเกือบ300 ปีในการพัฒนาเป็นดินแต่ว่าอาจจะแค่วันเดียวมันก็สามารถถูกทำลายได้นะครับ Okay, so what makes the soil stick together? It's three primary forces. มีปัจจัยอยู่3ปัจจัยนะครับที่ช่วยในการจับตัวกันของดินนะครับให้ดินมันจับตัวเป็นเม็ดดินนะครับ There are physical forces, moisture, getting wet, getting dry, freezing and thawing. ปัจจัยแรกก็จะเป็นปัจจัยเราเรียกว่าปัจจัยด้านกายภาพนะครับอย่างเช่นการยุบหรือว่าการบวมหรือว่าอากาศเย็นหรือว่าการละลายเปียกแห้งอะไรพวกนี้ครับมันก็มีส่วนในการช่วยในเรื่องของการจับตัวของก้อนเม็ดดินนะครับ Okay, there's chemical factors as different elements and nutrients are circulating within that soil. อันที่สองคือปัจจัยด้านเคมีก็จะมีพวกสารเคมีสารที่เป็นแร่ธาตุที่อยู่ในดินเข้ามาในเนื้อดินทำให้ดินจับตัวกันหรือว่าดินไม่จับตัวกันนะครับเรียกว่าเป็นปัจจัยด้านเคมีนะครับเป็นปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ And there's biological factors. แล้วก็จากสิ่งที่มีชีวิตในดินนะครับ Okay, for example, roots will excrete a slightly acidic fluid that makes nutrients available for uptake. อย่างเช่นอย่างพืชใช่ไหมพืชส่วนมากก็คือจะเขาเรียกว่าจะดูดซับธาตุอาหารต่างๆเนี่ยผ่านทางรากใช่ไหมครับก็จะช้อนชัยไปตามเนื้อดินข้างล่างนะครับเพื่อดึงธาตุอาหาร As organic matter breaks down into humus, that also creates this glue-like substance that can make things stick together. แล้วก็ในอินทรีย์วัตถุนะครับซากพืชซากสารเวลามันแตกกระจายออกมานะครับมันก็จะมีสารเหมือนเป็นกาวนะครับที่แตกออกมาด้วยนะครับกาวตรงนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จับให้เนื้อดินเม็ดดินมันติดกันเป็นก้อนดินขึ้นมานะครับ But again, the most important factor that makes a soil develop is time. แต่ว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการพัฒนาของดินก็คือเวลานะครับมันต้องใช้เวลา Okay, let's look at different structure shapes. มันดูรูปร่างชนิดต่างๆของโครงสร้างของดินนะครับอันนี้จะเป็นรูปร่างนะครับ Okay, there's a granular or like a crumb structure. These are pretty small. รูปร่างโครงสร้างแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าแบบก้อนกลมนะครับก็จะเป็นก้อนกลมๆนะครับ They indicate weak or moderate development. ประเภทนี้ก็คือจะมีการพัฒนาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือจะใช้เวลาบางทีก็อาจจะไม่มีการพัฒนาเป็นโครงสร้างไปเลยนะครับ Okay, this is not as common as some of the other soil structures. ซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยเจอดินชนิดนี้เท่าไหร่นะครับโครงสร้างนี้ Okay, this is another one that's columnar. อันที่สองนะครับเรียกว่าเป็นแบบแท่งนะเห็นในรูปนะครับมันจะเป็นแท่งแล้วหัวมันจะมนนะครับหัวมันจะไม่แหลมนะมันจะเป็นมน So it's like a column, but notice the most important factor is it has a rounded top. Can everybody see how the top เห็น is rounded? หัวมันจะมนนะครับกลมๆแล้วก็จะเป็นแท่งนะครับ So this usually indicates the presence of sodium in the ก็คื soil. อไอโครงสร้างชนิดนี้มันเป็นตัวบ่งชี้ที่ดีของระดับโซเดียมนะครับในดินว่าดินตรงนี้จะมีโซเดียมเยอะนะครับครับเราเห็นดินประเภทนี้เนาะ Find it in more dry environments. แล้วก็ส่วนมากดินชนิดนี้เราจะไปเจอโครงสร้างดินชนิดนี้เราจะไปเจอในพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ Prismatic also has this long column kind of structure, but it does not have a rounded top and it has sharp angles. แบบนี้นะครับเป็นแบบแท่งเหมือนกันนะครับแท่งแต่ว่าหัวมันจะไม่มนครับมันจะเป็นแท่งเหลี่ยมเลยนะครับ Okay, when we go out into and look at the soil profile, you'll see our soil profile has a horizon with this structure. เมื่อเรา
ที่แล้วเราไปดูที่เราขุดไว้นะครับตรงที่เป็นตัวอย่างหน้าดินนะครับเราก็จะเห็นดินชนิดนี้นะครับที่ตัวอย่างในฟาร์มเรานะครับ Okay, so this one is about 2 feet long. It's about this big. ก็ขนาดก็จะยาวประมาณนี้นะครับ2 ฟีตนะครับ Okay, the next one is subangular blocky. อันนี้ภาษาไทยเราเรียกว่าก้อนเหลี่ยมนะครับแล้วก็มุมมนนะครับมุมก้อนมันจะมนๆนะครับมันจะไม่คมนะครับ So they can be somewhat larger or somewhat smaller than these here. They can โคร be งสร้างนี้ก็จะใหญ่กว่าที่ตัวอย่างที่อาจารย์เอามาให้ดูหรือว่าจะเล็กกว่านี้ก็มีนะครับ anywhere from this big down to pretty small. ก็มีหลายขนาดนะครับ Okay, so they're going to have some sharp edges and also some kind of rounded edges. ก็มีทั้งแบบเหลี่ยมที่เป็นไม่คมนะครับเหลี่ยมที่มนๆอย่างนี้นะครับ Okay, the next one would be an angular blocky. All of these will have sharp edges. อันนี้เป็นก้อนแบบเขาเรียกว่าก้อนเหลี่ยมมุมมันจะคมนะครับก็คือก้อนโครงสร้างที่นี่เนี่ยเวลาเราไปจับที่เหลี่ยมมันจะคมนะครับ They tend to be a little bit smaller than subangular blocky. มันก็จะเล็กขนาดโครงสร้างมันจะเล็กกว่าแบบที่แล้วนะครับที่แบบไม่คมนะครับ And they typically indicate more clay. แล้วก็ดินประเภทนี้คือจะเป็นตัวบ่งชี้ว่ามีดินเหนียวสูงนะครับเป็นส่วนประกอบของดินเหนียวที่สูงนะครับ Okay, then there's platy, which means that they're kind of like a plate, they're flat. อีกแบบนึงนะครับเขาเรียกว่าแบบแผ่นก็คืออันนี้โครงสร้างดินตรงนี้มันจะเป็นแผ่นแล้วถ้าเราไปเจอพวกมันจะเห็นเป็นแผ่นเป็นแบบเหมือนจานเลยนะครับ And this one is a little more rare as well. นี่ก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับดินชนิดนี้ Okay, and then there's two what we call structureless conditions. แล้วก็มีอีก2แบบที่เขาเรียกว่าดินที่ไม่มีโครงสร้างนะครับเมื่อกี้มันมีโครงสร้างได้ว่าอันนี้มี2แบบที่แบบไม่มีโครงสร้างเลยนะครับ Okay, massive means there's no pattern. It's just all compacted into one big chunk of soil. อันแรกเขาเรียกว่า massive ก็คือว่าเป็นแบบก้อนทึบปกติดินมันเรียงกันจะเรียงเป็นชั้นๆจะเรียบร้อยแต่ว่าดินประเภทนี้ที่เขาบอกว่าไม่มีโครงสร้างเพราะว่ามันจับตัวกันไปเรื่อยๆนะครับไม่มีแบบซ้ำหรือว่าคล้ายคลึงกันนะครับ But the whole horizon is stuck together. ก็คือชั้นดินทั้งชั้นก็คือติดกันเป็นก้อนทึบก้อนใหญ่กันเลยนะครับ Okay, we usually find this deeper in the soil profile. ส่วนมากโครงสร้างตรงนี้เราจะไม่ค่อยเห็นด้วยตานะครับมันต้องขุดเข้าไปลึกเข้าไปด้านล่างนะครับมันจะอยู่ลึกมากเราถึงจะเจอโครงสร้างนี้นะครับ And then the last one is also structureless and it's single grain. It means all the pieces are just individual, they have not aggregated together. แล้วอีกโครงสร้างหนึ่งที่ไม่ถือว่าเป็นโครงสร้างเลยว่าเป็นแบบโครงสร้างแบบอนุภาคเดี่ยวนะครับซึ่งเหมือนดินทรายหรือว่าดินอะไรที่มันไม่จับกันเลยครับมันจะอยู่เป็นไม่เป็นเหมือนเป็นกรวดนะฮะ Okay, so this can also be found at very deep in the profile. เหมือนกันครับส่วนมากก็จะเจอในพื้นที่ที่ต้องขุดลงไปลึกมากนะครับ But usually more likely it's on the top, like at a beach. แต่ว่าถ้าสังเกตเห็นง่ายๆถ้ามันไม่ขุดลงไปลึกลงไปที่หาดที่ทะเลนะครับบนทรายบนหาดนั่นแหละจะเป็นดินประเภทนี้ครับ Okay, so not only are there soil structure types, there's also soil structure grades. ก็คือไม่เมื่อกี้มันเป็นโครงสร้างเป็นรูปร่างนะครับแล้วก็มันยังมีอีกคำหนึ่งเรื่องว่าเกรดในที่นี้ไม่ถือว่าความแข็งแรงของเม็ดดินนะครับดินมีความแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ So this tells us how much development there is within that soil type. ก็คือถ้าเรามาดูความแข็งแรงของดินปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าดินเนี่ยมันใช้เวลาหรือว่ามันมีการพัฒนา With a weak structure grade, there's some structure there, but it falls apart very easily, and it's difficult to tell what kind of structure it has. สมมติว่าเราไปเจอดินอยู่ชนิดหนึ่งเราไปดูความทดสอบความแข็งแรงของดินนะครับไปจับปุ๊บมันแตกกระจายแบบคือการจับตัวหรือว่าโครงสร้างอะไรมันไม่แข็งแรงนะครับไม่อ่อนแอนะครับเราคือมันดังนั้นเราจะบอกยากเลยว่าดินตัวนี้มันเป็นดินชนิดไหนมันเป็นดินมันเป็นดินโครงสร้างแบบไหนนะครับ Okay, then there's moderate or just kind of a medium amount of development, and then a very strong, very defined grade of development. ถ้าระดับปานกลางก็คือความแข็งแรงของดินมันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับก็คือว่ามันจะไม่แตกง่ายนะครับเวลาเราไปจับต้องหรือว่ามันไปกระทบอะไรก็ถือว่าเป็น
สามารถพอเราดูความแข็งแรงตรงนี้ได้เราสามารถบอกได้ว่าโครงสร้างของดินนั้นมันเป็นยังไงนะครับจากความแข็งแรงของมันนะครับ Okay, so we have structure type, structure grade, and we also have structure size. เรามีเมื่อกี้เรามีชนิดโครงสร้างเรามีความแข็งแรงของโครงสร้างแล้วก็สุดท้ายขนาดของโครงสร้างนะครับ So is the structure very fine, very small, or is it very large, very massive? ขนาดของโครงสร้างที่เราจะดูว่าขนาดของโครงสร้างมันใหญ่หรือว่าโครงสร้างมันเล็กนะครับ Okay, so soil structure also affects water infiltration, how water moves into the soil and how water moves through the soil. แน่นอนนะครับว่าโครงสร้างดินเนี่ยมันมีผลกระทบกับการไหลเวียนของน้ำในดินแน่นอนอยู่แล้วครับการไหลซึมเข้าไปในดินของน้ำเวลาฝนตกแล้วเนี่ยถ้ามีโครงสร้างอย่างนี้น้ำจะไหลเวียนดีอย่างนี้ก็คือโครงสร้างดินมันมีผลต่อการไหลเวียนของน้ำในดินนะครับ Okay, we are going to, in just a little bit, we're going to look at the soil structure of our soil profile เดี๋ยว outside. เราจะออกไปดูโครงสร้างของดินที่สวนที่เราขุดวันนั้นนะครับ I want to briefly introduce us to soil salinity before we go outside. แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูหน้าตาดินที่เราทำไว้ที่สวนเราอาจารย์เขาจะอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับความเค็มนะครับความเค็มในดินนะครับ So soil salinity means how much salt is in the soil. ความเค็มในดินให้นิยามหรือว่าความหมายง่ายๆคือในดินนั้นมีเกลืออยู่เท่าไหร่นะครับจำนวนเกลือมีเท่าไหร่ในดินนั้น Salt is not just, I don't mean table salt like the salt that we use for cooking. That's one type of salt, เก sodium ลือในที่ chloride. นี้ไม่ใช่มันไม่ได้หมายความว่าเกลือที่เรากินที่เราใส่อาหารนะครับเกลือมีหลายประเภทเนาะ But there are many different kinds of compounds that are salts naturally found in the soil or that are introduced to the soil. มีเกลือหลายชนิดนะครับแล้วก็มีหลายอย่างที่เขาค้นพบในดินนะครับที่มันผสมเข้าไปในดินนะครับความเค็ม So let's talk about some of the primary sources of salinity. Where does salt in the soil come from? ก็เดี๋ยวเขาจะอธิบายนิดหน่อยว่าความเค็มหรือว่าเกลือในดินเนี่ยมันมาจากไหนนะครับมันมีแหล่งที่มาอย่างไร Okay, so some of them come from minerals that come out of rocks. Whenever it rains and the water takes up minerals and then it moves them into a soil profile. เกลือบางชนิดนะครับมาจากแร่ธาตุนะครับต่างๆที่มันเวลาฝนตกมันก็อาจจะมาจากดินอาจจะมาจากหินนะครับที่มีแร่ธาตุแล้วก็ฝนก็พัดเข้ามานะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในเนื้อดินนะครับ So this salt is always moving from a higher place to a lower place because of ชนิด gravity. นี้ก็จะไหลจากที่สูงลงมาอยู่ที่ต่ำนะครับตามกระแสตามความไหลของน้ำนะครับ If there is a depression or a place where this water, แห่งที่น้ำมันจะระเหยออกมานะครับ okay, the sun will evaporate the water, but the salts remain. So that means the level of salt, the concentration of salt increases over time. ก็คือถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นแอ่งนะครับเวลาน้ำมันขังใช่ไหมแล้วก็น้ำมันขังปุ๊บมันระเหยออกใช่ไหมครับพอมันระเหยออกปุ๊บเนี่ยไอน้ำมันจะระเหยไปแต่ว่าไอส่วนที่เป็นเกลือนะครับมันจะไม่ระเหยนะครับมันก็จะแห้งแล้วก็มันก็จะติดอยู่กับดินมันนะครับเวลานานขึ้นมันก็ฝนตกเยอะขึ้นระเหยเยอะขึ้นมา Okay, so that's the primary source of natural salt. นั่นก็คือเป็นแหล่งที่มาแบบธรรมชาติของเกลือนะความเค็มนะว่ามันเข้ามาในดินได้ยังไงนะครับนั่นเป็นแหล่งที่มาตามธรรมชาติ But in agriculture soil, salts also accumulate when people add fertilizer to the soil. แต่ในการทำเกษตรนะครับความเค็มหรือว่าเกลือนะครับก็มาจากวิถีการทำเกษตรของเกษตรกรในการใส่ปุ๋ยต่างๆลงไปในดินนะครับใส่ปุ๋ยเยอะความเค็มมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ So why is it important to pay attention to the amount of salt in the soil? ทำไมในการทำเกษตรเนี่ยเราถึงต้องหรือว่าต้องตระหนักว่าความเค็มในดินเนี่ยมันมีความจำเป็นมันมีผลกระทบยังไงกับการทำเกษตรนะครับ Okay, salt decreases crop production. ถ้าเรามีความเค็มหรือว่าเกลือในดินเยอะผลผลิตของพืชเราก็จะลดลงนะครับ It can kill natural vegetation. แล้วก็มันสามารถความเค็มมันก็สามารถกำจัดหรือว่าฆ่าพืช
ธรรมชาติต่างๆนะครับ It makes land to become unproductive. แล้วก็พื้นที่ทำกินจากที่อุดมสมบูรณ์เมื่อมีความเค็มเกลือเข้ามาเยอะๆมันก็จะเริ่มไม่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ It reduces habitat and biodiversity. แล้วก็ความเค็มก็จะลดความหลากหลายทางชีวภาพจะลดที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตในดินนะครับ And it means the land is less valuable. แล้วก็พื้นดินก็จะใช้ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะครับ Okay? The way we measure salt in the soil is through electric conductivity. นี่เป็นวิธีการหาความเค็มในดินนะครับคือเขาใช้ตามหลักของเขาภาษาไทยเขาเรียกว่าการวัดค่าการนำไฟฟ้าของสารละลายดินที่สกัดจากดินที่อิ่มตัวด้วยน้ำซึ่งมันจะงงนิดหน่อยนะครับ The more salt ions you have in the soil, the easier it is to conduct an electric current through that soil. ก็คือมันจะเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้านะกระแสไฟฟ้าในดินนะครับเพราะว่าถ้าเรามีไอออนหรือว่าตองของเกลือนะครับในดินเยอะขึ้นแสดงว่ากระแสน้ำในไฟฟ้าในดินมันก็จะเยอะขึ้นตามนะครับ And we can use that measurement to tell us how much salt is in the soil. ซึ่งเหตุผลที่เขาใช้ตัวนำกระแสที่ละลายในดินเพราะว่าสามารถวัดเป็นค่าความเค็มหรือว่าความไม่เค็มต่างๆได้นะครับ So here's how we classify soil salinity. อันนี้ก็คือระดับที่เขาบอกความเค็มนะครับว่าระดับนี้เค็มระดับนี้ไม่เค็มยังไงนะครับ Okay, we measure electric conductivity usually in decisiemens per meter. ก็คือมันจะใช้ภาษาไทยผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงที่เรารู้ไหมแต่ว่าภาษาอังกฤษแล้วก็คือ ds ทับ m นะครับมันเป็นหน่วยนะครับ ความได้ต่อเกลือต่อdensity of salt right ds is density It's decisiemens per meter. We'll find out the Thai and we'll let everybody know. เดี๋ยวค่อยหาเพิ่มเติมทีหลังนะครับอันนี้ So using this measurement, we can say if it's less than 1, then the salts are not affecting production. If it is between 2 and 1, it might be affecting production. It depends on what crop you're growing and how sensitive it is to salt. And then that increases as the EC increases. We say a saline soil is between 4 and 8. Most crops will be affected and you can't grow a lot of things if you have that much salt in your soil. And then between 8 and 16 would be extremely salty, and only a very few number of plants can actually grow in that kind of soil. In fact, sometimes if you know how to identify those plants, if you see those plants in a soil, then you know this soil is very salty. They're called salt-loving plants, halophytes. Sorry, that was a lot. วิธีการหาค่าความเค็มเมื่อกี้ที่อาจารย์ที่เขาแนะนำเลือกใช้กระแสไฟฟ้านำอะไรพวกนี้เขามีวิธีของเขาอยู่แล้วแต่ว่าพอเขาใช้วิธีการนั้นปุ๊บมันจะมีค่าวัดออกมานะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดค่าวัดออกมาวิธีมาปุ๊บค่าวัดมันน้อยกว่า1เนี่ยแสดงว่าดินแล้วเนี่ยโอเคอยู่มันจืดมันจะไม่มีความเค็มไม่มีผลกระทบอะไรกับพืชแต่ว่าถ้าค่าวัดของเขาได้อยู่ที่ประมาณ 2.1 ถึง4เนี่ยก็คือดินมีความเค็มเล็กน้อยแต่ว่ามันอาจจะไม่กระทบกับพืชเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามันมาที่ค่าวัดมันโชว์มาว่าอยู่ที่ประมาณ 4.1 ถึง 8เนี่ยแสดงว่าตายเพราะว่าไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้แต่ว่ามันจะมีพืชบางชนิดที่มันทนกับความเค็มก็อาจจะอยู่ได้แต่ว่าถ้าค่าความวัดมันขึ้นมาปุ๊บทดลองปุ๊บค่าออกมาประมาณ 8.1 ถึง 16เนี่ยถือว่าดินนั้นเค็มมากบางทีเราสามารถมองเห็นด้วยตาเลยว่ามันจะมีอะไรสัญลักษณ์อะไรที่บ่งชี้ว่าดินนั้นมันมีเกลือเยอะนะครับ Okay, so there's 3 types of salt-affected soils. ก็คือดินนะครับที่ได้รับผลกระทบจากเกลือมันมีอยู่3ประเภทนะครับคือ3ประเภทนะครับ So when we talk about salts, I said that it's not just sodium or sodium chloride. There's many different kinds of salts. ก็คืออาจารย์บอกว่าเมื่อพูดถึงว่าเกลือนะคือมันจะไม่ใช่เฉพาะโซเดียมแล้วมันมีเกลือหลายชนิดนะครับ So if we have different kinds of ions, so like we have if you
break down those salts into their individual ions. They would be calcium, sodium, potassium. Okay? ก็คือในเกลือนะครับในเกลือเนี่ยถ้าเราไอออนก็คือในที่นี้คืออะตอมนะครับในเกลือถ้าเราแตกไปเป็นอะตอมเล็กๆนะครับในเกลือมันก็จะมีแคลเซียมมันก็จะมีโซเดียมโพแทสเซียมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับมีสารอย่างอื่นปนเข้าไปในเกลือเนาะก็คือเกลือมันจะมีไม่มีเฉพาะโซเดียมมันจะมีสารชนิดอื่นอยู่ด้วย Okay, so individual ions can have a electric charge. They can be positive or negative. แล้วก็ในอะตอมของเกลือแต่ละชนิดนะครับมันก็จะมีตัวนำกระแสนะครับกระแสไฟนะครับกระแสบวกหรือว่ากระแสลบอะไรพวกนี้นะครับ If ions have a negative charge, we call so these are cations. We'd call the ones with a negative charge to be anions. Okay. อะตอมที่ Sorry. อันนี้มันจะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ผมก็งงนะครับอะตอมที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบนะครับจะเรียกว่า so what do you call the negative one Anions. We'll talk about this more in 2 weeks when we talk about chemistry. แต่ว่าไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าไอออนนี่คืออะตอมไม่ได้แต่ว่าไอออนที่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่ายังไงเนาะแต่ว่าคือประจุมันจะเป็นประจุลบ And NO. Okay. ตัวจุดไอออนประจุลบนะครับ Okay, so these are in the soil, right? คือมันจะเป็นอะตอมที่ผสมอยู่ในเกลือนะครับในเกลือเม็ดเล็กๆในเกลือชนิดเล็กๆอ่ะมันจะมีสาร Now, one thing you'll notice is that we have essential elements, things that the plants need, แต่ว่า nutrients. สิ่งหนึ่งที่เราสามารถสังเกตได้คือในเกลือเนี่ยมันก็มีสารอาหารธาตุอาหารที่พืชต้องการนะครับ Okay, but they can also get out of balance. ก็คือพืชก็คือสามารถเอาไว้ตามความสมดุลของมันนะว่าเอาประมาณเท่าไหร่นะครับ So we have to understand when we're talking about salts, there's different kinds of salts. Okay? ก็คือเราอาจารย์เมื่อกี้เขาพูดถึงว่าคำว่าเกลือความเค็มเนี่ยมันหมายถึงว่าเกลือหลายชนิดไม่ใช่ชนิดเดียวนะครับ A saline soil would be any kind of salt as it accumulates in the soil. ถ้าเป็นอันแรกก็คือเรียกว่าดินเค็มนะครับเซริซอลก็คือเป็นเกลือทุกชนิดเลยนะครับที่มันอยู่ในดิน Okay, a sodic soil particularly means that the sodium of that soil becomes very high, very อัน concentrated. ที่สองถ้าดูเป็นภาษาไทยเรียกว่าดินโซดิกนะครับดินโซดิกนี่หมายถึงว่าดินที่มีโซเดียมเยอะเกินนะครับเฉพาะสารโซเดียมเนาะอันแรกนี่ก็คือสารทุกอย่างแต่ว่าที่สองเฉพาะโซเดียมเยอะเกิน Okay, so if the percentage of these, if the sodium is more than 6%, we say it's a sodic soil. ใช่ถ้าเกิดดินตัวไหนที่มีโซเดียมเยอะกว่าเพื่อนเราจะเรียกดินที่ว่าดินโซดิกนะครับ So even if our electric conductivity is low, but the sodium is more than 6% of the, we call it the CEC, the cation exchange capacity, then it's a sodic soil. นั่นแหละครับก็คือว่าในดินในไม่ใช่ในดินในเกลือครับมันมีสารต่างๆหลายตัวแต่ว่าถ้าเกิดว่าไอสารตัวที่เป็นโซเดียมเยอะสุดหรือว่าเกิน 6% นะถือว่าไอดินตรงนั้นมันมีสารมันเป็นดินโซดิกซึ่งมันเป็นมีสารโซเดียมเยอะนะครับ Okay, so a soil can be a sodic soil without being a saline soil. ก็คือดินตรงนั้นเราจะรู้ว่าดินโซดิกนะครับไม่ใช่ดินเค็มปกติแต่ว่ามันจะเป็นดินเค็มแบบโซดิกซึ่งมีโซเดียมเยอะนะครับ Okay, it can be a saline soil without being a sodic soil. หรือว่าอาจจะเป็นดินที่เป็นแบบดินเค็มเฉยๆที่ไม่เป็นดินโซดิกก็ได้ Or it can be saline and sodic. และอันที่สามนี่เป็นดินแบบมีทั้งดินเค็มแล้วก็ปนกับดินที่มีโซเดียมเยอะนะครับ So if we have a saline soil, what do? ถ้าเรามีดินเค็มในพื้นที่เรานะครับเราจะปรับปรุงดินเค็มของเราได้ยังไงนะครับ The most important thing is you have to have high quality water. สิ่งที่สำคัญคือถ้าเราจะปรับปรุงดินในพื้นที่เราที่มีดินเค็มเยอะเราต้องมีน้ำที่มีคุณภาพสูงนะครับ
That means that the water does not have too much salt in it. น้ำที่มีคุณภาพสูงในที่นี้คือน้ำที่ไม่มีเกลือเป็นส่วนผสมนะครับไม่มีเกลือเลยนะครับ If you add salt water to a salty soil, it's not going to help your salty soil. ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเติมน้ำเค็มเข้าไปในพื้นที่ที่ดินมันเค็มอยู่แล้วมันจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ But if you can have high quality, low salt water, add enough of it to your soil, and it's going to pick up the salts in the soil and move them with the water down in the profile out of the root zone. ดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือว่าเราต้องเหมือนว่าเติมน้ำที่เป็นน้ำจืดที่มีคุณภาพสูงที่ไม่มีน้ำเค็มปะปนเนี่ยเข้าไปในพื้นที่พอมันเข้าไปปุ๊บไอ้น้ำจืดมันก็จะดึงไอ้สารที่เป็นเกลือนะครับจะดึงความเค็มลงไปใต้ดินนะครับลงไปซึมลงไปให้ไกลจากบริเวณรากพืชนะครับ Okay, sodic soils are very difficult to remediate. อันที่สองที่ดินที่เป็นดินโซดิกที่มีโซเดียมสูงเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างจะยากในการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ It's because when you try to add water to a sodic soil, the sodium disperses the water. It makes it difficult for the water to infiltrate into the เพราะว่า soil. ไอ้ตัวโซเดียมเนี่ยเวลาเราจะใช้วิธีที่หนึ่งเหมือนแบบเติมน้ำที่มีคุณภาพสูงเข้าไปแต่ว่าไอ้ตัวโซเดียมมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่มันจะป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปนะครับ Okay, so usually we try to add gypsum that's going to counteract and help the water to infiltrate. You try to mix it as deep as you can, and then you add high quality water. ดังนั้นเนี่ยก็คือวิธีการที่เราจะทำให้น้ำมันซึมเข้าไปในดินน้ำที่มันมีคุณภาพสูงนะครับซึมเข้าไปในดินได้นะเขาต้องเติมสารที่เขาเรียกว่ายิปซัมนะครับผสมลงไปในดินก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดทางนะครับให้น้ำที่มีคุณภาพสูงลงไปได้นะครับก็เลยนั้นเนี่ยแต่ว่าวิธีการผสมยิปซัมมันก็ต้องเขาต้องขุดลงไปลึกพอสมควรนะครับในการผสมตัวปรับปรุงดินเนี่ยนะครับให้มันคละเข้าในดินแล้วก็ค่อยเติมน้ำที่มีคุณภาพสูงลงไปนะครับมันถึงจะช่วยได้นะครับ Okay? The last thing you can do is try to grow a crop that is going to push down roots to help water go into the soil. หรืออีกอย่างถ้าเราจะปรับปรุงดินชนิดนี้ก็คือเราต้องพยายามปลูกพืชที่มีรากลึกนะครับรากเพราะว่าพอมันมีรากลึกปุ๊บรากมันก็จะแทงลงไปลึกในดินแล้วก็มันก็สามารถเป็นทานน้ำให้กับน้ำที่มีคุณภาพดีน้ำที่ไม่มีเกลือซึมลงไปในดินได้นะครับมันก็สามารถช่วยได้ So we're doing the same thing here on the farm with cover crops, right? ก็คล้ายๆกับหลักการก็คล้ายๆกับเราทำ cover crop ในสวนเรานะครับ One thing a cover crop does is sends roots down into your soil to help break up the soil. เพราะว่าหลักการของ cover crop ก็คือรากของ cover crop นะพืชคลุมดินนะครับจะชอนชัยลงไปในดินลึกนะครับแล้วก็มันก็จะพยายามพรวนดินข้างในนะครับข้างล่างใต้ดินนะครับ So in this case, we would use especially cover crops that are less sensitive to salts. แต่ว่าวิธีการนี้คือเราสามารถใช้พืชคลุมดินได้นะครับ cover crop ได้แต่ว่าต้องเป็นพืชคลุมดินที่มันมีความทนทานต่อความเค็มเนาะ Okay, I'm going to ask for questions. Just ask questions about saline soils. If you have questions about soil structure, let's talk about that when we go look at the profile. Okay, I'm going to answer questions about saline soil, then we'll all get up and we'll go look at the เราจะไป profile. ดูสถานที่ที่เราทำนะครับถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับความเค็มนะครับความเค็มของดินนะครับให้ถามได้นะครับแต่ว่าถ้ามีคำถามเกี่ยวกับโครงสร้างของดินก็ไปถามเวลาเราออกไปที่สถานที่เนาะแต่ว่าถ้ามีคำถามเกี่ยวกับความเค็มสามารถถามได้นะครับ Yes. Is trying to push the sodium down in the soil structure the only really way to get the sodium out of the soil, or is there certain catch crops that would take up a lot more sodium that could be, if it's a vegetable, salt, so that therefore the salt is going off the land? Yeah, typically with salts, you try to just push it deep into the profile. So one issue with that is as long as you're cultivating and you're adding water, you can keep that salt pushed down.
If you stop cultivation, then you're going to run into more evaporation, and those salts are going to keep getting pulled back up. And so you're going to have to push them down with quality water again. And especially in saline soils, you have to be real careful what fertilizers you're using and how much, because that's just adding more salt. Most fertilizers are salt, basically, that you're adding back into the soil. ในการทำเกษตรนะครับในเรื่องของการปรับความเค็มของดินนะครับ เพราะว่าเราต้องพยายามปรับให้มันต่อเนื่องเนาะเพราะว่าบางทีอย่างที่เราใช้น้ำที่มีคุณภาพสูงเนี่ยคือมันก็จะน้ำที่มีคุณภาพสูงเนี่ยก็จะพาความเค็มว่าเกลือลงไปใต้ดินให้มันลึกที่สุดแต่ว่าระยะเวลาหนึ่งถ้าเกิดเราไม่มีทำให้มันต่อเนื่องความเค็มนั้นมันสามารถกลับขึ้นมาได้นะครับมันก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิมข้างบนนะครับดังนั้นแล้วก็อีกอย่างคือให้ในการระมัดระวังการใช้สารปุ๋ยเคมีอะไรพวกนี้เพราะว่าอาจารย์บอกว่าปุ๋ยเคมีหรือว่าสารเคมีทุกตัวเนี่ยมันจะมีเกลือมันจะมีความเค็มอยู่ในตัวเป็นส่วนประกอบหลักอยู่แล้วเวลาเติมเข้าไปมันก็จะตกค้างอยู่ในดินเราเติมเยอะความเค็มมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นในดินนะครับปุ๋ยต่างๆนะครับปุ๋ยเคมีเนาะถ้ามันสะสมอยู่ในตัวดินเยอะเกินมันก็สามารถกลายเป็นดินเค็มดินอะไรแบบที่เขาอธิบายเมื่อกี้มันก็สามารถฆ่าพืชถ้าพืชเราไม่ทนทานกับความเค็มนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าดินเค็มหรือไม่เค็ม so how we gonna know like how we can know the salinity in the soil we have to do the only the one way that we can do is that test right So what we do is it's the same instrument that you measure pH, and you take soil and you add distilled water. You don't want to add water that has any salt, but you add enough to make a paste, and then you put the electrode in that's going to measure the electric current. ก็คือมันก็มีหลักการเหมือนกันการวัดค่าpH นะครับกรดความเป็นกรดเป็นด่างเขาจะมีอุปกรณ์เป็นเครื่องวัดอยู่แล้วนะพี่เนาะแล้วก็เอาตัวอย่างดินแล้วก็มาใช้เครื่องวัดตัวนั้นเลยแล้วก็เครื่องวัดตัวนั้นเขาจะบอกระดับตัวเลขให้ก็คือถ้าตัวเลขมันขึ้นตามนั้นก็คือเราสามารถวัดความเค็มได้ก็คือหลักๆคือมันจะมีอุปกรณ์วัดของวัดเกี่ยวกับความเค็มของดินแล้วแต่ว่าเขาต้องใช้กระแสไฟในดินนะครับมันเกี่ยวกับหลักกระแสไฟประจุลบประจุบวกอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าคือหลักๆคือมันจะมีอุปกรณ์ในการวัดซึ่งเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางอยู่แล้วครับถึงจะทราบได้เนาะว่าดินเนี่ยมีความเค็มอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเราจะคืออย่างเกษตรกรเนาะเขาอาจจะไม่มีโอกาสไปถึงตรงนั้นแต่เรามีวิธีรู้จากธรรมชาติได้ไหมหรือว่าอะไรจะสังเกตได้ยังไงด้วยที่ต้องใช้เทคนิคด้านการเกษตร Are there any other like alternative way to figure out the salinity in the soil? In terms of the rural farmer who doesn't have any equipment or something, are there any like obvious symptom or obvious symbol that they can see? Oh, That's so electric conductivity is the easiest, most economical way. There are other ways, but it involves measuring the actual nutrients. That's more expensive. Any plant indicates saline soil or something like that? There are when you get to hills, there are plants that naturally grow there that don't grow in other places that can help you identify. But when you're dealing with more of the moderate salinity, you can't really. But salinity becomes a limiting factor for productivity. But unless you measure the salt in the soil, it's hard to know that that's the limiting factor. For example, like in the beach, a lot of coconut tree. Okay. On the beach. Does coconut is one of the indicators of the saline soil? Or? I don't know. Something like that she asked. Okay. But I think because coconut will also grow in not saline soil, you can't use that necessarily as an indicator that it is a saline soil. Because we have coconuts growing here, right? But that doesn't mean that it's definitely a saline soil.
Maybe some plants are more tolerant to sunlight. Yeah, different crops even are definitely more tolerant. So if you have a saline soil, one thing you can do is grow plants that are more tolerant. So cotton is saline, is salt tolerant. Maybe coconuts, I don't know. I don't know too. Any kind of the GMCC species that tolerant to. We should look into it. I don't know. ก็พูดถึงมันก็ลำบากสำหรับเกษตรกรแล้วที่เราจะหาค่าความเค็มอะไรพวกนี้ได้เพราะว่ามันต้องหาใช้เครื่องมือมันก็ไม่ได้เนาะก็คือ Have you ever have any experience about like the plant or the farmers come and then like told you that I got something wrong with my plant and then I need to come and figure out and then you figure out like oh because of the salt, yeah. something like that. Yeah. So mostly like the farmer will notice something wrong with their plants and then they will ask someone to come and figure out what's wrong with the soil or what's wrong with something. Okay. Yeah, and it's a very common, almost any time you do a soil test, which I would recommend every farmer, no matter how small of a plot you have, it's always worth it to get a soil test and see what your nutrients are, what your pH is, and what your salt concentrations are. But every time you test your soil, typically they will test this parameter and tell you if it's high or low. High pH is also high. So if you look at a macro scale, I would say that more alkaline soils found in more desert places are also more saline. But even in a place that has acidic soil, if the farmer is adding lots and lots of fertilizer, it's going to increase the salt, even on a low pH soil. Yeah. One area that's becoming really a big issue is in the delta areas, the coastal, like Bangladesh, Cambodia, Vietnam. A lot of farmers there. Salt and water injury. ก็เมื่อกี้ผมถามอาจารย์นะว่าเคยมีไหมแบบเกษตรกรเขาจะไม่รู้ว่าดินของเขามีความเค็มแต่ว่าเขาสังเกตจากพืชผลผลิตของเขาว่ามันส่งผลไม่ดีแล้วผลผลิตไม่เยอะเขาอาจจะไปหาผู้เชี่ยวชาญให้มาตรวจดินของเขาให้ว่าดินเขามีปัญหาอะไรคือในการที่เอาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเขาเรียกว่าผู้ที่เขาได้คนองค์กรที่ส่งเสริมด้านเกษตรมาตรวจดินเนี่ยอย่างแรกที่เขาจะตรวจค่าความเป็นกรดโพแทสที่แน่นอนอยู่ครับแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะตรวจเรื่องความเค็มของดินด้วยครับว่าดินมีความเค็มยังไงแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือส่วนมากในเกษตรกรเขาจะไม่มีอุปกรณ์ที่เขาจะตรวจเองได้เขาต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญหรือว่าอะไรมาหรือว่าองค์กรหรือว่าโครงการเกษตรอะไรมาช่วยเขาในเรื่องของการตรวจหาความเค็มอะไรพวกนี้ครับเพราะมันต้องใช้อุปกรณ์มันต้องมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ Okay. I want to spend just a short amount of time at our soil profile so we can see a few different soil types and we can talk about the soil grades. เดี๋ยวเราจะไปดูที่บ่อที่เราขุดหลุมนะครับตอนนั้นไปดูแบบโครงสร้างดินนะครับ Sawadee Kap. I'm Landon and this is my friend Pichao. สวัสดีครับอาจารย์แลนดอนกับผมชาวครับ We are back on the Eco Asia Impact Center farm and we are looking again at our soil profile. ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเอโคนะครับแล้วก็ณจุดนี้เป็นจุดที่เรากำลังเรียนรู้เกี่ยวกับดินนะครับเป็นจุดสาธิตเกี่ยวกับดินการเรียนรู้ดินครับ In our last soils training session, we talked about soil density, soil structure, and soil salinity. การอบรมเกี่ยวกับดินรอบล่าสุดนะครับเราพูดถึงความหนาแน่นของดินความพูนของดินนะครับ So what we want to do here at the profile is just point out some things to reinforce the main ideas in that session, particularly about soil structure. วันนี้นะครับก็คือเรามาที่ตรงนี้เราเรียกว่าหน้าตักดินนะครับที่เราทำเป็นจุดที่เราเรียนรู้นะครับเดี๋ยวก็วันนี้จะมาเหมือนมาทบทวนแล้วก็
โดยเฉพาะในเรื่องของโครงสร้างของดินนะครับ So you'll see here our soil profile. It's about 1.3 meters deep, and we have different horizons here in this one profile, and that's typical of most soil. หน้าตักดินที่เราสาธิตตัวอย่างให้ตรงนี้นะครับจะมีความลึกประมาณ1 เมตร 30 เซนนะครับแล้วก็จะมีชั้นดินที่ต่างกันไปนะครับมีลักษณะชั้นดินที่แตกต่างกันไป So I've just separated out for us to look at. We have 1, 2, 3, 4, and then below the bottom one, 5 different soil horizons. ก็ตรงนี้นะครับอาจารย์แลนดอนได้แบ่งชั้นดินเป็น5ชั้นนะครับแล้วก็รวมทั้งชั้นล่างสุดนะครับ So what we want to do is just look together and see, do each of these horizons have a different texture, or sorry, a different soil structure or not? ก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าแต่ละชั้นที่อาจารย์เขาเตรียมไว้เนี่ยนะครับโครงสร้างดินแต่ละชั้นมันต่างกันยังไงครับ So again, when we're talking about structure, there's a structure type, there's a structure grade, and also a structure size. เวลาเราพูดถึงโครงสร้างของดินนะครับมันก็จะมีดูในเรื่องของชนิดของโครงสร้างดินนะครับความแข็งแรงของโครงสร้างดินแล้วก็ขนาดของโครงสร้างของดินครับ So I'm just going to take a flathead screwdriver, and we just want to start to dig in the soil a little bit, pry it away, and see what are the aggregates that fall out of each horizon. What shape do they have, and what grade, and what size? ก็คือวิธีง่ายๆคือเดี๋ยวอาจารย์เขาจะใช้อุปกรณ์ไขควงที่เรามีนะครับแล้วก็เจาะเข้าไปในเนื้อดินนะครับให้เนื้อดินมันหลุดออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็มาดูว่าการจับตัวของเม็ดดินเป็นยังไงลักษณะโครงสร้างของเม็ดดินเป็นยังไงนะครับดินที่เขาได้แกะออกมานะครับ Okay, so if we just look for a minute at these first 2 horizons, they are both going to be a subangular blocky structure. ก็โดยการสำรวจนะครับชั้นบนกับชั้นล่าง2ชั้นนี่คือโครงสร้างมาจะออกในลักษณะของก้อนเหลี่ยมนะครับเป็นก้อนเหลี่ยมที่ขอบไม่คมนะครับเป็นขอบมนๆนะครับเป็นโครงสร้างก้อนเป็นแบบก้อนเหลี่ยมขอบมน Okay, so subangular blocky means that there are some sharp angles to this shape, and there's also some rounded edges to this shape. ก็โครงสร้างเขาจะมีเป็นเหลี่ยมนะครับบางทีเหลี่ยมบางเหลี่ยมมันก็จะคมแต่ว่าบางเหลี่ยมมันก็จะเป็นแบบมนๆนะครับคะไปนะครับ If all of those edges were very sharp and distinct, we would call that angular blocky. That usually indicates a higher presence of clay. แต่ก็จะมีลักษณะหนึ่งนะครับที่ถ้าเราแกะออกมาแล้วดูตรงขอบที่เป็นเหลี่ยมมันจะคมๆนะครับก็คือเขาเรียกว่าก้อนเหลี่ยมแบบมีเหลี่ยมคมนะครับแบบนั้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นดินที่ถูกดันโดยดินเหนียวครับ So the next thing you'll see is that as I take and try to break it, we want to see how strong is that grade. How defined and distinct is it in the horizon, and how easy is it to break apart? สำหรับความแข็งแรงของโครงสร้างดินนะครับง่ายๆเราสำรวจโดยการใช้มือหักนะครับลองหักแล้วก็ลองบี้ดินดูว่ามันหักง่ายไหมมันแตกง่ายไหมครับ And then as we pull that structure out of each horizon, we get some idea of the size of each of those aggregates. ก็คือหลังจากที่เราหักออกมาแล้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นขนาดคือขนาดที่เราหักเนี่ยบางทีมันจะได้ขนาดก้อนที่มันใหญ่ขนาดก้อนที่มันเล็กตรงนั้นก็คือเป็นขนาดของโครงสร้างดินนะครับ So we have again these first 2 horizons is kind of a subangular blocky ก็ structure ชั้นบน type. กับชั้นล่างที่ติดกัน2ชั้นนี้นะครับก็คือที่อาจารย์เขาสำรวจนะครับมันก็จะเป็นโครงสร้างแบบก้อนเหลี่ยมที่ไม่มีเหลี่ยมคมเท่าไหร่นะครับ And both of these are a moderately weak structural grade. I would say the first horizon, the top horizon, is even weaker than the second. ก็โครงสร้างความแข็งแรงก็คือจะเป็นโครงสร้างความแข็งแรงที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับคือไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่โดยเฉพาะชั้นบนสุดนะครับความแข็งแรงนี่จะมีน้อยกว่าชั้นล่างนะครับ Now this third horizon, I don't know how clearly it will show up on the video, but it's much lighter in color, and it's also, you can tell, but from the what's above it, that structure grade is much harder. ก็ชั้น
ลงไปนะครับชั้น3เนี่ยนะครับมันไม่แน่ใจว่าทางวิดีโอจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่าคือถ้าพูดถึงสีมันจะสว่างกว่านะครับแต่ว่าในเวลาเราแทงเข้าไปความแข็งแรงมันจะมีเยอะกว่านะครับเยอะกว่าชั้นบนนะครับ So this is also a subangular blocky, although I would say there's more sharp angles than what's above. โครงสร้างก็ยังเป็นแบบก้อนเหลี่ยมหัวมุมมนนะครับแต่ว่าขอบก็จะเริ่มคมกว่าชั้นที่ผ่านมานะครับขอบเหลี่ยมนะครับ It's a much stronger grade. แล้วก็โครงสร้างความแข็งแรงก็แข็งแรงกว่าไอ้ที่ผ่านมาเมื่อกี้2ชั้นบนนั้นนะครับ And these aggregates are also significantly smaller than in the horizons above. แล้วก็การจับตัวก็มีการจับตัวที่เล็กกว่านะครับการจับตัวที่ขนาดนะครับก็จะเล็กกว่าชั้นบนนะครับ Okay. Now what I want to show us in this fourth horizon, we have a big fourth horizon and we have a structure type called prismatic. So I've kind of loosened up some of the structure, but when I stick my screwdriver in a crack and I start to pry, can you see how this big piece is wiggling loose here? This is all one big aggregate. ชั้น4นะครับชั้น4ก็โครงสร้างก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างชัดเจนจากชั้นบนนะครับเพราะว่าเวลาเราแกะเข้าไปนะครับโครงสร้างของดินจะออกมาเป็นแท่งนะครับซึ่งโครงสร้างตรงนี้เราเรียกว่าเป็นโครงสร้างดินแบบแท่งนะครับจะออกมาเป็นแท่งเลยไม่ได้ออกมาเป็นก้อนเล็กๆนะครับ So you can see here from our last training, we pulled out a big piece. It was a big prism, long and blocky. And then even this afternoon, before we filmed, I pulled out this piece right here. So has a prismatic shape. We call that a prismatic structure. ก็คือชั้น4เนี่ยส่วนมากเวลาเราสำรวจโครงสร้างครับโครงสร้างก็จะมาออกมาเป็นแท่งนะครับเป็นดินเป็นแท่งติดกันเลยนะครับไม่ได้หลุดออกจากกันเท่าไหร่ Okay, so this is going to be also I would say a moderate grade, especially when it's dry. It's more difficult to pull out. ก็ความแข็งแรงก็อยู่ระหว่างปานกลางนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งถ้าไม่โดนฝนเลยนะครับมันจะแข็งมากนะครับเราจะดึงออกมายากนะครับ I break a piece apart here. Okay, so here's our prismatic structure that we have. อันนี้เป็นนะครับโครงสร้างแบบแท่งนะครับที่หัวมันจะไม่มนนะครับหัวมันจะคมๆหน่อยนะครับ Okay, and typically maybe it would even be a little bit longer here. And it will also break from prismatic into a subangular blocky. So we can see not only is this one aggregate, but we can break it apart and there's a secondary type, grade, and structure to this profile. แต่ภายในโครงสร้างของแบบแท่งนะครับเวลาเราหักออกมานะครับมันก็จะได้โครงสร้างที่อยู่เป็นแบบก้อนนะครับแบบก้อนเหลี่ยมเมื่อกี้นะครับก็อยู่ภายในโครงสร้างแบบแท่งด้วยนะครับก็คืออยู่ภายในเวลาเราหักให้มันเป็นชิ้นเล็กนะครับมันก็จะเป็นโครงสร้างอีกแบบหนึ่ง Okay, so we're going to say this is prismatic breaking to a subangular blocky คือ structure. ถ้าเรียกว่าโครงสร้างตรงนี้เราอาจจะเรียกว่าโครงสร้างแบบแท่งที่เวลาแตกออกมาแล้วก็เป็นแบบโครงสร้างย่อยก็คือโครงสร้างแบบก้อนนะครับก้อนเหลี่ยมนะครับ So our bottom horizon, or at least the bottommost that we can see, has a lot of gravel and sand in it, and it's going to be much weaker development than the things we see above. สำหรับชั้นล่างสุดนะครับส่วนมากก็อาจจะเป็นพวกกรวดนะครับอาจจะเป็นพวกกรวดพวกดินโครงสร้างที่ไม่ค่อยมีการพัฒนาเท่าไหร่คือความแข็งแรงอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นทรายกับกรวดนะครับ Okay, so here you can see again the subangular blocky, much smaller pieces, and it's also again very weak. It's very easy for it to break apart. So it's a weak structure. จะเป็นโครงสร้างที่แบบก้อนเหลี่ยมเล็กๆแต่ว่าความแข็งแรงจะไม่มีมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาเราขยี้มันก็จะแตกง่ายนะครับ Thank you. ขอบคุณครับ